ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งท่านวันนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็คงปฏิเสธไม่ได้พี่กาบอกคุณผู้ชมครับว่าการได้รับการพักโทษของคุณทักษิณนั้นอยู่ในกรอบข้อกฎหมายหรือไม่ซึ่งล่าสุดวันนี้คุณนพดลปัทมะคุณผู้ชมครับได้ออกมายืนยันว่าการพักโทษของคุณทักษิณนั้นเป็นไปตามกฎหมายเชื่อว่าการเมืองจะเข้าสู่บรรยากาศการปรองดองสมานฉันท์ประเทศนั้นจะเดินหน้าประชาชนจะมีความสุขครับโดยนายนพดลปัทมะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยวันนี้คุณผู้ชมครับก็ได้มีการกล่าวแสดงความยินดีนายทักษิณชินวัตรที่ได้รับการพักโทษกลับบ้านในวันนี้นะครับโดยในบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณนพดลกล่าวบอกว่าการเมืองหลังจากนี้เนี่ยจะไม่เชื่อว่าจะไม่รุนแรงแต่จะเข้าสู่บรรยากาศแห่งความปรองดองสมานฉันท์การเมืองในสภาคงไม่ใช่พวกมากลากไปแล้วก็การเมืองนอกสภาถ้ามีอาจจะต้องอยู่ในกรอบของข้อกฎหมายแล้วก็พรรคการเมืองคงต้องต่อสู้กันในเชิงนโยบายแล้วก็การทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองอย่างสร้างสรรค์แล้วก็มีประสิทธิภาพโดยในบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมครับนายนพดลเนี่ยชื่อว่าการพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณอายุเกิน70ปีแล้วก็การรับโทษมาอย่างน้อย1 ใน 3หรือว่า6 เดือนระเบียบการพักโทษนี้ใช้กับทุกคนเสมอเหมือนกันไม่ได้ดูที่นามสกุลดังนั้นข้อกล่าวหาที่ว่าเลือกปฏิบัตินั้นจึงไม่เป็นความจริงเนี่ยนะคะก็ยืนยันเรื่องนี้ว่าพักโทษเป็นไปตามกฎหมายนะคะและเชื่อว่าบรรยากาศการเมืองเนี่ยจะกลับมาปรองดองสมานฉันท์แต่ว่ามันก็มีคนที่พูดถึงประเด็นนี้ว่าการได้กลับมาพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยนะคะอาจจะไปกระทบกับการทำงานของรัฐบาลไหมซึ่งเมื่อวานเนี่ยนักข่าวเมื่อเช้านักข่าวก็โยนคำถามไปที่นายกเศรษฐาเหมือนกันแต่ว่านายกเศรษฐาก็บอกว่าโอ้ไม่หรอกนะคะเพราะว่าผมเนี่ยก็ยังเป็นนายกอยู่เพราะเขาบอกว่าอ่ะนี่มันจะมีนายกคนที่2 คนหรือ3 คนหรือเปล่านะคะก็มีผมคนเดียวนี่แหละนะคะก็ทำงานกันไปทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าหลังจากนี้ก็เชื่อว่าเราก็ต้องจับตามองที่บ้านจันทร์2 ลาภเพราะว่าคงจะเห็นนะคะบรรดาบุคคลในแวดวงการเมืองเนี่ยที่อาจจะเข้าไปแวะสวัสดีนะคะแวะเรียกว่าแวะอะไรแวะให้กำลังใจนะคะอย่างเช่นนายปลอดประสบสุรัสวดีคนนี้นะคะก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้แล้วก็เอาภาพเมื่อ20 ปีที่แล้วขึ้นมาบอกว่าเป็นภาพที่ตอนนั้นเนี่ยนายกทักษิณในอดีตเนี่ยนะคะได้มอบนโยบายและเป้าหมายให้นายปลอดประสบซึ่งตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมป่าไม้และปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อขยายและปฏิบัติสิ่งนี้ก็คือไนท์ซาฟารีที่เชียงใหม่ก็คือพูดเรื่องไปทำไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ต้องทำอะไรยังไงแล้วคุณปลอดประสบก็บอกว่านี่เห็นไหมมันก็เจริญเป็นหน้าเป็นตาของเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้แล้วช่วงท้ายเนี่ยก็บอกว่าวันนี้นะคะนายทักษิณเนี่ยก็ได้อยู่เมืองไทยละมีอิสระเสรีได้กลับบ้านพบลูกหลานก็เชื่อว่าการบริหารหลาน6 คนรับรองว่าน่าจะยากกว่าการดูแลประชาชน65 ล้านคนแน่เขาพูดลักษณะนี้แล้วก็บอกว่าขอให้นายทักษิณเนี่ยนะคะแข็งแรงและผมจะขอไปกราบเยี่ยมที่บ้านครับนี่ก็เป็นอีก1 คนที่คงจะเตรียมตัวไปถ้ามีโอกาสนะคะส่วนอีกคนนึงนะคะก็เตรียมเหมือนกันจะไปเยี่ยมคารวะนายทักษิณชินวัตรในฐานะหลานคนหนึ่งก็คือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะคะคือเริ่มแรกเนี่ยแน่นอนก็ต้องแสดงความยินดีโดยคุณวราวุฒิเนี่ยแสดงความยินดีในฐานะที่เป็นลูกคนหนึ่งก็ต้องแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรที่ผู้นำครอบครัวได้กลับบ้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยซอยจรัญ69เนี่ยน่าจะคึกคักคงจะมีคนเข้าออกเยอะนะคะแล้วก็คิดว่าคุณอุ้งอิงเนี่ยคงจะได้มากกว่ากำลังใจก็คือว่าพอได้กลับมาอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็คงจะสามารถปรึกษาคุณพ่อได้ตลอด24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นพรรคใหญ่พรรคหนึ่งมีหลายเรื่องต้องแก้ไขวันนี้คุณพ่อออกมาแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้เป็นกุญซือสำคัญอีกคนหนึ่งคุณวราวุฒิว่าอย่างนั้นส่วนในฐานะที่ไม่ได้มีหมวกของหัวหน้าพรรคหรืออะไรใดๆเนี่ยคุณวราวุฒิบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เคยทำงานกับนายทักษิณก็คงจะตัวเองเนี่ยก็จะไปเยี่ยมนายทักษิณในฐานะที่เป็นหลานนะเพราะว่าคุณพ่อบรรหารเนี่ยก็มีความสนิทสนมกันมามากในอดีตเนี่ยนะคะคือแล้วก็คุณวราวุฒิก็บอกว่าตั้งแต่นายทักษิณเนี่ยกลับมาเมืองไทยเขาเนี่ยก็ไปรับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้ไปในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาแต่ไปในฐานะหลานคนหนึ่งเห็นไหมเพราะว่าคุณพ่อบรรหารเนี่ยสนิทกันนะคะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยพอนายทักษิณเนี่ยกลับมาอยู่บ้านสามารถเข้าไปเยี่ยมได้ก็คงจะหาเวลาไปและขอนัดเวลาเพื่อไปเยี่ยมไปถามไทยอาการป่วยตามภาษาอาหลานลักษณะนี้เนี่ยนะคะครับ
และคุณผู้ชมครับแน่นอนว่ากับการพักโทษของคุณทักษิณนั้นหลายๆคนก็บอกว่าคุณทักษิณนั้นเป็นอภิสิทธิ์ชนหรือเปล่าทำไมถึงได้รับการพักโทษเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณทักษิณยังไม่ได้รับการติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวนะครับแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาวันนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยคุณวันนอบอกว่ากรณีการพักโทษนายทักษิณชินวัตรนั้นเข้าข่ายอภิสิทธิ์ชนหรือไม่ประเด็นการพักโทษนายทักษิณเห็นว่าทุกฝ่ายปฏิบัติตามกฎหมายที่มีไว้หากเราเคารพกฎหมายก็เข้าใจว่าการปฏิบัติของนายทักษิณที่เดินทางมามอบตัวถือเป็นการเคารพต่อกฎหมายซึ่งคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทธาเนี่ยก็ยังพูดประเด็นเรื่องของการที่คุณทักษิณจะเป็นอภิสิทธิ์ชนหรือไม่อย่างไรไปฟังคำตอบจากคุณวันนอกันครับไม่มีมุมมองอะไรก็ขอให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามกฎหมายที่มีไว้เพราะว่าเราต้องเคารพกฎหมายเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าการปฏิบัติการของท่านทักษิณที่มามอบตัวก็ดีเป็นการปฏิบัติเพื่อเคารพกฎหมายอย่างหนึ่งก็ติดถูกขังประยะหนึ่งและกฎหมายให้ไว้ว่าเมื่อครบกำหนดแล้วก็จะได้รับการพักโทษเช่นเดียวนักโทษทั่วไปผมทราบจากการสัมภาษณ์ของรัฐมนตรียุติธรรมว่าคนที่จะได้รับการพักโทษในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะต่างกันก็930 กว่าคนก็ไม่ได้พักเพื่อคนใดคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้นะครับคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทธานั้นก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องของการปรับครม.ด้วยโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาบอกว่าไม่อาจทราบได้เพราะว่าการปรับครม.นั้นเป็นเรื่องของนายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอนนี้ตนก็มีหน้าที่ดูแลในเรื่องของสภาเท่านั้นก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องของการปรับครม.แต่อย่างใดครับค่ะกรณีเรื่องของนายทักษิณชินวัตรยังไม่จบนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปหลังจากที่ได้ออกมาอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่านะคะแล้วก็ได้พักโทษเนี่ยก็มีคนอยากจะทราบว่าดูแล้วเนี่ยจากภาพเนี่ยนะคะลักษณะเหมือนไม่ได้คนป่วยหนักหรือว่าป่วยวิกฤตนะคะและอย่างนี้มันจะเข้ากรณีเงื่อนไขการพักโทษหรือไม่อย่างไรเป็น2 มาตรฐานไหมก็มีคนตั้งคำถามเยอะแยะมากมายในฝั่งที่เขาอาจจะสงสัยนะคะแต่ทีนี้เราไปดูทางกรมราชทัณฑ์ก่อนวันนี้กรมราชทัณฑ์ก็ออกแถลงกรณีการปล่อยตัวพักโทษพักการลงโทษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะคะโดยกรมราชทัณฑ์เนี่ยขอเรียนว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้รับตัวนายทักษิณเข้ามาควบคุมตัวในเรือนจำตั้งแต่22 สิงหาคม 2566โดยศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินจำคุก3 คดีรวมกำหนดโทษ8 ปีต่อมาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุก1 ปีและนับตั้งแต่นายทักษิณรับโทษจำคุกจนกระทั่งถึงปัจจุบันวันที่17 กุมภาพันธ์ 2567เป็นระยะเวลารวม6 เดือนซึ่งตามแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการพักการลงโทษเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะตรวจสอบคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของนักโทษเด็ดขาดที่เข้าเกณฑ์เพื่อดำเนินการขอพักการลงโทษโดยกรณีของนายทักษิณจัดอยู่ในกลุ่มผู้มีอายุตั้งแต่70 ปีขึ้นไปโดยมีคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ทั่วไปครบตามที่กำหนดไว้ในประกาศกรมราชทัณฑ์เรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดเข้าโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่70 ปีขึ้นไปนะคะลงวันที่28 ตุลาคมปี 2563ก็คือเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางต้องโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า6 เดือนหรือ1 ใน 3ของกำหนดโทษแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่าทีนี้นะคะยังมีรายละเอียดของการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษดังกล่าวเนี่ยก็ได้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการซึ่งขั้นตอนนะคะก็ระบุเอาไว้ดังนี้ค่ะใช่ครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่1มีการแถลงการบอกว่าเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของนักโทษเด็ดขาดที่เข้าตามหลักเกณฑ์พร้อมประสานขอความร่วมมือกับสำนักงานคุมประพฤติในเขตพื้นที่ของผู้อุปถัมภ์ดำเนินการสืบสอบข้อเท็จจริงของนักโทษเด็ดขาดจากนั้นเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานจะรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับจัดประชุมคณะกรรมการทำงานเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษโดยมีผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานเป็นประธานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้แทนคุมประพฤติผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดผู้แทนกรมการปกครองผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะมีการพิจารณาวินิจฉัยการพักลงโทษนะครับ
พักการลงโทษจากนั้นจะมีการเสนอบัญชีรายชื่อไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อเสนอต่อคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษตามคุณสมบัติแล้วก็หลักเกณฑ์การพักการลงโทษเป็นกรณีพิเศษไปนะครับส่วนข้อที่2กรมราชทัณฑ์บอกว่าตรวจสอบเอกสารข้อมูลของนักโทษเด็ดขาดที่เรือนจำทันตสถานให้มีความครบถ้วนถูกต้องเพื่อที่จะมีการเสนอในที่ประชุมต่อคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการพิจารณาเป็นประจำเดือนละ1 ครั้งครับทางนี้การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษนั้นทางกรมราชทัณฑ์นะครับจะต้องมีการเสนอบัญชีรายชื่อผู้ที่มีคณะอนุกรรมการที่มีมติปล่อยตัวต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเพื่อพิจารณาอนุมัติการพักการลงโทษเป็นกรณีพิเศษส่วนประเด็นที่3กรมราชทัณฑ์มีการชี้แจงบอกว่าเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพิจารณาอนุมัติแล้วนะครับกระทรวงยุติธรรมนั้นจะส่งหนังสือกลับไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อที่จะมีการแจ้งผลการพิจารณาการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษให้กับเรือนจำทันตสถานดำเนินการตามมติของคณะอนุกรรมการให้พักการลงโทษโดยต้องมีเอกสารแจ้งให้ผู้รับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษนั้นไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการคุมประพฤติต่อไปด้วยครับค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายของเอกสารนะคะก็มีการระบุว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ต้องขังทั่วประเทศที่เข้าเกณฑ์การพิจารณาได้รับการพักลงโทษแล้วก็ได้รับอนุมัติให้ปล่อยตัวพักโทษกี่รายก็ว่ากันไปนะคะคือทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน930 รายแล้วก็มีการแจกแจงรายละเอียดกันไปแต่ว่าช่วงสุดท้ายเลยเนี่ยนะคะมีการระบุว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยจึงขอชี้แจงรายละเอียดการดำเนินงานในการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นการดำเนินงานตามภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องมาเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่สาธารณชนต่อไปอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงนะคะแถลงของกรมราชทัณฑ์เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษเนี่ยมันจากกรณีไหนอะไรอย่างไรนะคะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะคะ